สัญญาณน่าจะดีขึ้นนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะต้องขออภัยที่สัญญาณหลุดไปเมื่อสักครู่นะคะคงเป็นช่วงเวลาพามไทม์ก็คือส่วนใหญ่จะใช้อินเทอร์เน็ตกันใช่ไหมคะเดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะวันนี้เนี่ยก็ไปที่ศูนย์ของโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะตรงเซ็นทรัลเวสเกตใกล้ๆบ้านนี่เองก็ทำการเปลี่ยนอัปเดตให้มันดีขึ้นนะคะก็อาจเป็นวิดีโอทิ้งไว้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่ฟังอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาฟังต่อได้โอเคไหมคะจะได้ต่อเนื่องกันไปนะคะคราวนี้กวาดลองใช้เขาเรียกว่า 4G ของระบบมือถือแล้วนะคะลองมาดูซิว่า AIS นะคะตัวที่มีสปีดสดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อกี้ใช้ Wi-Fi ของที่ออฟฟิศมาดูกันต่อนะคะเดี๋ยวจะพูดให้กระชับขึ้นนะคะเผื่อบางครั้งเนี่ยอินเทอร์เน็ตยาวๆอาจจะมาไม่ได้บ้านครูอาจอยู่แถว3 แยกบางใหญ่นะคะใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะคะต้องการผู้มีความรู้ด้านอินเทอร์เน็ตมาช่วยเหลือเหมือนกันนะคะคุณกิตติศักดิ์อย่าลืมนะรับปากครูอาจแล้วต้องมาทำนะคะเดี๋ยวสอนบัญชีให้ฟรีเลยนะคะมาดูกันต่อนะคะส่วนของที่กวาดกำลังพูดถึงตรงนี้นะคะมันก็คือกลุ่มของค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะอย่างที่บอกก็คืออารมณ์ของเจ้าของเนี่ยเราก็รักษาสิทธิ์ไม่ว่าเราจะไปใช้จ่ายอะไรเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเขาออกใบเสร็จรับเงินให้เราได้นะคะเราก็ทำไมคะเราก็อยากจะขอใบเสร็จนึกออกไหมคะพอเราได้ใบเสร็จรับเงินมาปุ๊บนะคะเฮ้ยเราก็เอาไปส่งบัญชีก็บอกว่าโอ้โหพี่มันบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้ย้ำโอ้โหพี่มันบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้ความสงสัยของเจ้าของที่อาจจะไม่ได้จบบัญชีจะสงสัยว่าเฮ้ยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้ยังไงเอกสารถูกต้องแล้วพี่ก็จ่ายไปเนี่ยสำหรับกิจการเลยแต่วัตถุประสงค์นะคะกลับมาที่ตรงนี้ค่ะบัญชีเขาจะมีความรู้แบบที่ขวัญมีอย่างนี้ค่ะว่าโอ้ยบันทึกไปก็ทำไมคะเอามาบวกกับสุดท้ายอยู่ดีดังนั้นสำนักงานบัญชีบางที่หรือนโยบายของสำนักงานบัญชีบางที่นะคะเขาก็จะคิดแบบนี้ค่ะว่าค่าใช้จ่ายที่กิจการส่งมาให้เขาก็จะมาเลือกบินกันเห็นไหมคะเขาก็จะมาเลือกบินก่อนอันนี้ใช้ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ใช้ได้แต่สุดท้ายก็ต้องบวกกับกลับมาแล้วตกใจเน็ตหลุดนะคะ คุณกิตติศักดิ์นะคะคุณกิตติศักดิ์อยู่แถวบ้านกันใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องมาทำอินเทอร์เน็ตให้กวาดนะคะอยู่หมู่บ้านแสนสิริค่ะทาวน์อเวนิวเมิร์ชรัตนาธิเบศนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรานัดเจอกันมาซ่อมเน็ตให้ครูด้วยนะคะมาดูต่อนะคะอย่างที่กวาดบอกนะคะว่าอันเนี้ยสำนักงานบัญชีเขาก็จะคัดเอกสารปุ๊บอันนี้ใช้ไม่ได้ไม่มีบินอันนี้ใช้ได้แต่ถ้าบันทึกสุดท้ายก็บวกกับไม่ต้องใช้เลยละกันจะได้ไม่ต้องบวกกับกำไรที่แสดงจะได้เอามาคูณเปอร์เซ็นต์ด้วยเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือคุณก็ต้องเข้าใจคนที่คุณจ้างเขาด้วยว่าสำนักงานบัญชีที่คุณจ้างเขาอาจจะมีนโยบายแบบนี้ก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันใช้แบบเป็นค่าใช้จ่ายได้สุดท้ายต้องบวกกับเขาอาจจะไม่เอามาบันทึกก็ได้เขาอาจจะนะคะอาจจะไม่เอามาบันทึกก็ได้หรือถ้าเขาเอามาบันทึกตอนคำนวณกำไรเขาก็กระทบไปนะคะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับคนทำนะคะรูปแบบนโยบายคนทำแต่จริงตามจรรยาบรรณของคนทำหรือคนสอบเขาก็จะทำไมคะใส่เข้าไปหมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะคะเราต้องค่อยๆเข้าใจแบบนี้ด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายนะคะบางครั้งเราจ่ายไปในกิจการก็จริงไม่มีเอกสารเลยเราก็ต้องทำใจจดมาเป็นของเราส่วนสำนักงานบัญชีเขาจะทำยังไงโอเคก็แล้วแต่นโยบายเขาเขียนไหมคะแต่เราต้องคุยกับเขาให้เข้าใจและคุณก็ต้องเข้าใจและทำใจสองใจเลยนะเข้าใจแล้วเลยนะคะทำใจว่าไอ้ที่เราพยายามรักษาสิ่งที่เราพยายามขอไปเสร็จกับสิ่งต่างๆที่เราไปจ่ายบางครั้งมันอาจจะใช้ได้บางครั้งมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ต้องมาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและที่สำคัญนะคะอยากให้คุณเนี่ยเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
พอเรารู้แล้วว่าถ้าเราไปจ้างสำนักงานบัญชีนะคะคุณก็ต้องดูที่นโยบายของเขาว่าเขาทำยังไงแล้วก็คุยกับเขาหน่อยว่ารายจ่ายไหนถ้าคุณคิดว่ามันใช้ไม่ได้พี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญเวลาคุณส่งเอกสารให้สำนักงานบัญชีทำก็จะมีของฝั่งรายได้และฝั่งค่าใช้จ่ายถูกต้องใช่ไหมคะบางครั้งคุณก็ส่งไปหมดมันก็โอเคบางครั้งส่งไม่หมดซึ่งรู้ว่ารายจ่ายบางอย่างไม่มีบินก็ไม่ต้องส่งนั่นหมายความว่าอะไรคะใช่รายการ 100% ของเราหรือเปล่าไม่ใช่ถูกไหมคะพอไม่ใช่รายการ 100% ของเราเราจะทำยังไงคะเราก็ช่างมันสำนักงานบัญชีก็ทำไปจะได้ส่งสรรพากรส่งกระทรวงพาณิชย์ถูกต้องจะได้ทำไปแทนเราส่งสรรพากรกับกระทรวงพาณิชย์ถูกต้องถ้าคุณมองว่าสำนักงานบัญชีมีหน้าที่แค่นั้นแค่ทำส่งภาษีให้ถูกต้องอาจจะไม่ได้ส่งค่าใช้จ่ายไปหมดหรือบางบินไม่มีเอกสารใบเสร็จก็อาจจะไม่ได้ส่งดังนั้นถ้าคุณมองสำนักงานบัญชีเป็นแค่นั้นแปลว่างบการเงินหรือผลการดำเนินงานรายงานต่างๆที่เขาทำมาไม่ใช่ของจริงใช่ไหมคะคุณที่เป็น SME คุณที่เคยมีอดีตการทำ2-3 เล่มคุณจะเข้าใจว่าในงบที่นำส่งสรรพากรไม่ใช่ของจริงคุณคะสรรพากรก็ทราบกระทรวงพาณิชย์ก็ทราบเขาถึงออกนโยบายมาใหม่นี่ไงคะเรื่องอะไรนะคะบัญชีชุดเดียวนี่ไงเพราะเขาทราบนะคะว่าองค์กรขนาดกลางกับขนาดเล็กที่เอาซอร์สด้านบัญชีอะค่ะก็จะมีสิทธิ์หรือความน่าจะเป็นแบบนี้ก็เลยชวนกันเข้ามาทำบัญชีชุดเดียวนะคะแต่ความเป็นบัญชีชุดเดียวเนี่ยมันต้องมาเซ็นเตอร์ที่กิจการนะคะก็คือมันต้องมากลับมาดูที่กิจการด้วยนะคะว่าอะไรคะว่าเราเนี่ยสามารถทำเองภายในได้ไหมเมื่อกี้คุณได้ยินแล้วว่าพอเราจ้างสำนักงานบัญชีแล้วเราก็ตีค่าแล้วว่าสำนักงานบัญชีมีหน้าที่แค่ทำส่งสรรพากรกับกระทรวงพาณิชย์เธออาจจะไม่ได้เอกสารชั้นไป 100% คำถามคือแล้วใครล่ะคะทำ 100%เราทำ 100% เองภายในขนาดไหนขนาดที่ว่าจดบันทึกรายได้และรายจ่ายทุกอย่างเลยนะคะแล้วอย่างละเอียดแล้วคำนวณผลลัพธ์ออกมาว่ากำไรนะเงินสดเหลือกำไรกับเงินสดที่เหลือมันคนละตัวนะคะเราก็ต้องกลับเข้ามาทำตัวเองด้วยตนเองอีกทีหนึ่งแปลว่าถ้าเป็นภายในแล้วเราต้องทำเองรายจ่ายยุ้มหยิมทั้งหมดเฉพาะส่วนของกิจการย้ำนะคะเฉพาะส่วนของกิจการนะคะมันจะทำให้เราเห็นผลประกอบการทำไมกดถึงย้ำประโยคเมื่อกี้ว่าเฉพาะส่วนของกิจการเพราะกรรมการหรือเจ้าของบางท่านจะแยกไม่ออกระหว่างนะคะกิจการกรรมการมันการเหมือนกันคงตัวเดียวกันมั้งนะคะจริงๆไม่ใช่นะคะกิจการก็คือเป็นเฉพาะส่วนของธุรกิจเลยส่วนกรรมการเนี่ยหรือว่าเจ้าของเนี่ยมันคนละเรื่องกันบางทีรายจ่ายมันเป็นรายจ่ายส่วนตัวแต่เอาไปออกบินในนามบริษัทยื่นสำนักงานบัญชีเขาก็ลงไม่ได้ตั้งแต่ตัวนี้แล้วดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเชื่อมโยงกับกิจการก็ลงไม่ได้ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึงบวกกันลงไม่ได้ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายแล้วนะคะดังนั้นเวลาเราจะทำเองส่วนตัวคุณต้องลง 100% ในมุมนะคะเฉพาะของกิจการเท่านั้นจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่กวดบอกค่ะว่าถ้าอดีต SME เป็นแบบนั้นมีเล่ม 1 เล่ม 2นะคะไม่ใช่ไม่มีใครรู้นะคะรู้กันหมดแล้วค่ะเขาถึงมีนโยบายทำบัญชีชุดเดียวแล้วช่วงนี้แค่ออกมาเป็นแคมเปญชวนกันแบบสุภาพนะคะแล้วถ้าต่อไปเนี่ยเขาสุภาพแล้วและยังเฉยเมยนะคะแล้วยังมึนๆทำแบบเดิมอันนี้ตัวใครตัวมันนะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักพักจากสุภาพก็จะเริ่มกระชับนะคะกระชับนี่ก็คือส่งตรวจนะคะก็จะต้องมีการปรับเรื่องโครงสร้างภาษีของประเทศไทยอีกมากเลยนะคะแล้วถ้ามีการตรวจสอบด้านการโอนเงินของธนาคารได้อันนั้นก็คงจะสนุกแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงถ้ามีอันนั้นเมื่อไหร่นะคะจะเอามาพูดผ่านเพจบัญชีอย่างง่ายให้ไวที่สุดเลยนะคะนี่ก็เป็นหัวข้อที่กว่าตั้งใจพูดวันอังคารกับพฤหัสส่วนของกลุ่มค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะพูดแบบทฤษฎีง่ายค่ะมันสั้นๆก็จบแต่พูดแบบเชิงชีวิตจริงเลยนะคะว่าให้ทยอยทำ2 เล่มให้น้อยลงจนวันหนึ่งมันกลายเป็นเล่มเดียว
น้อยลงจนวันหนึ่งเราส่งเอกสารทั้งหมดให้สำนักงานบัญชีทำและเราก็ทำภายในเพื่อตัดสินใจสำนักงานบัญชีก็ทำ100%ของเราทำแค่เล่มเดียวเหมือนกันนี่แหละค่ะแล้วเขาก็นำส่งกรมสรรพากรและกระทรวงพาณิชย์แบบถูกต้องและเป็นบัญชีชุดเดียวจนได้นะคะค่อยๆปรับตัวนะคะตรวจว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่ธุรกิจไทยนะคะก็ต้องก้าวเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะสิ่งสำคัญนะเราเจ้าของนอกจากขยันขายขยันหาลูกค้านะคะมีหน้าที่ดูแลควบคุมกิจการแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่มมาเข้าใจบัญชีและบริหารควบคุมได้ครูไม่เคยเชียร์ให้เจ้าของทำบัญชีเองเลยนะเจ้าของควรต้องดูแลลูกค้ากับอะไรคะควบคุมการผลิตแล้วหาสำนักงานบัญชีที่ไว้ใจได้และถ้าเป็นไปได้ให้ใกล้บ้านให้อยู่ในพื้นที่ที่ต้องเสียภาษีของตัวเองนะคะเรื่องนี้สำคัญนะให้เขาทำในแบบที่ถูกต้องแล้วก็จับมือไปด้วยกันนะคะก็ในนามที่ก่อนเป็นคุณครูนะคะแล้วก็เป็นสำนักงานบัญชีด้วยทั้งหมดที่สอนเป็นกลางทั้งหมดนะคะถ้าเกิดมีคำถามสงสัยตรงไหนมาอินบ็อกซ์เอาไว้ในเพจนะคะเดี๋ยวเพจพออินบ็อกซ์มาปุ๊บจะมีอีเมลออโต้ตอบกลับไปว่าถ้าเกิดมีการมาถามคำถามให้กดลิงก์นี้แล้วเราก็ไปพิมพ์คำถามเอาไว้นะคะเดี๋ยวกดก็จะปริ้นตัวที่เก็บเอาไว้เนี่ยมาอ่านแล้วอาจจะตอบไปทางวิดีโอเพราะตอนนี้เนี่ยน่าจะตอบทางอินบ็อกซ์ไม่ทันจริงๆเพราะว่าบางวันใน1วันนะคะมีอินบ็อกซ์มาถามเรื่องบัญชีกับภาษีนี่บางวันเกือบ100ข้อความจนทีมงานก็ตอบไม่ทันบางเรื่องน้องทีมงานตอบไม่ได้ต้องให้ขวัญตอบนะคะเดี๋ยวจะพยายามให้ความรู้มากที่สุดนะคะก็ฝากเพจบัญชีอย่างง่ายเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใช้เวลาสักนิดนึงก็คือมีสัมมนาวันที่11-12 มิถุนายนเดือนหน้านะคะเรื่องเกี่ยวกับก้าวแรกกับบัญชีชุดเดียวคำว่าก้าวแรกนะคะสำคัญเสมอเหมือนกระดุมเม็ดแรกสำคัญเสมอติดให้ถูกนะคะแล้วมันก็จะถูกต้องไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพบกันในFacebook Live ครั้งต่อไปทุกวันอังคารและวันพฤหัสตอน 2 ทุ่มนะคะสำหรับท่านเมื่อกี้ที่รับปากครูอัดแล้วนะคะว่าจะมาซ่อมอินเทอร์เน็ตให้ที่บ้านเราใกล้กันใช่ไหมคะ3 แยกบางใหญ่นะคะอย่าลืมมานะคะเดี๋ยวอินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวสอนบัญชีให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับติดตามเพจบัญชีง่ายนะคะแล้วก็พบกันในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ